มื้อนี้มาล่าพี่น้องใส่หมองไปนี่โดนละบ่ได้หาอยู่หากินพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ลมมันแห้งพายุเข้าเด้อใช่พายุเข้าได้4 มื้อพี่น้อง3-4 มื้อลมแห้งก็เลยบ่ได้ออกไปหากินมื้อนี้ก็มีโอกาสพี่น้องบ่มีลมแต่มืดทนอยู่ไปทางใดเราก็ต้องระมัดระวังพี่น้องเลยเพราะว่าอยู่อ่างน้ำใหญ่มันลมแห้งพายุมาตลอดพี่น้องเราต้องระมัดระวังการไปการมามันเสี่ยงพี่น้องอันตรายลมแห้งคลองแห้งเอาเบิ่งระยะเวลามันเนี่ยระยะเวลาพายุเข้าก็ไปพี่น้องเพราะว่าหากินก็ประมาณนี้ก็เพื่อชีวิตพี่น้องเพราะว่าเอาชีวิตเราไปเสี่ยงไปแลกก็บ่คุ้มพี่น้องเราหาเฮ็ดหยังเราก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้พายุเข้ามาละมันลมแห้งพี่น้องเวลามันพาดมามันยากมันเอาบ่ได้พี่น้องเพราะว่าน้ำมันกว้างมันจะลอยบ่ได้นะมันคือน้ำหอมนะพี่น้องมันอยู่อ่างน้ำใหญ่มันลอยบ่ได้พี่น้องมันกว้างเพราะว่าอยู่มันความเสี่ยงมันหลายไปหาอยู่หากินก็เบิ่งระยะเวลามันต้องเบิ่งดูความปลอดภัยเป็นหลักบ่แม่นสิไปชุบ4ชุม5บ่ได้เราก็ต้องเบิ่งก่อนหาเงินหาคำคือกันพี่น้องเราต้องรักษาชีวิตเราเป็นหลักมันพลาดมามันเอาคืนบ่ได้เด้อพี่น้องเรือระดับต้นนี่ปีนนะพี่น้องเรือน้อยชั้นนี้นี่โอ้ก็เว้าละเวลาพายุมานี่คลองขึ้นบ่แม่นเว้าพี่น้องเป็นเม็ดความสูงเป็นเม็ดเป็น2 เม็ดก็ยังมีจะอันตรายเอากับบ่เสี่ยงเวลามันลมคลองเราก็อยู่ซะก่อนเวลามันเศร้าจะไปพี่น้องแค่นี้แหละหาอยู่หากินต้องระมัดระวังขนาดไม้ตอกขอบตาก็ยังลมระเนระนาดพี่น้องลมเสิร์ชสิว่าเหือน้อยๆซ้ำนี้ความปลอดภัยบ่มีพี่น้องความเสี่ยงมันหลายเราต้องเบิ่งระยะเวลาเบิ่งช่วงนั้นลมเขาก็ไปถ้าไม่ได้ลมเขาก็หยุดซะก่อนบ่มีก็ได้อยู่เด้อพี่น้องบ่มีกินก็ต้องได้อยู่เพราะว่าเราบ่เอาความเสี่ยงเป็นหลักเราบ่เอาพี่น้องเอาชีวิตเป็นหลักถ้ามันพลาดมานี่มันจะเอาคืนบ่ได้ย่านเหือปีกเหือล่มนะพี่น้องมันบ่ได้คือห้วยน้อยนะห้วยคลองห้วยหนองคลองบึงมันเป็นแนวหนึ่งพี่น้องอันนี้มันอ่างน้ำใหญ่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนี่แหละใส่หม้อง่ายพี่น้องอยู่แทนซ้ำอยู่ซ้ำกินไม่พอได้กินพี่น้องเด็ดชิมองได้กินอยู่หากินง่ายกระบุยุ่งบ่ยากพี่น้อง
ดใส่มองหาอยู่หากินบ่ว่าดละจำสิกินนี่บ่ยากใส่ดับตอนดับซองนี่จำสิกินปลานิลเพราะว่าไปขายนี่ใส่มองหลายตอนเป็น10พี่น้อง10ตอนหรือว่า8-9ตอนมันจังได้ขายพอขายอันนี้เราจะกินนี่แหละเอาสามีอยู่อ่างเทินเฮามันหาปลาง่ายโอ้เพิ่นปล่อยตลอดพี่น้องปล่อยทุกปีเอาหาไปนำอนุรักษ์ไปนำเพิ่นปล่อยกะเพื่อลูกเพื่อหลานพี่น้องเพื่อเฮานี่แหละหาอยู่หากินง่ายเพิ่นผู้ไทยปล่อยเพิ่นบ่ได้มาใช้ดอกคือเฮาพี่น้องใช้มาปล่อยให้พ่อแม่ประชาชนหาอยู่หากินเลี้ยงครอบครัวพี่น้องหลักการเทิงเพิ่นเอาใจใช้ย่านประชาชนผู้มีอยู่ผู้มีกินพี่น้องเพิ่นจะสนับสนุนปล่อยปูปล่อยปลาให้หาอยู่หากินสะดวกสบายโอ้ตื่น